ตัดผ้าขนาดความกว้าง1นิ้วนะคะ2ชิ้นมาพับเป็นแป้นของมาลัยนะคะเหมือนแป้นของมาลัยสดพับไขว้สลับกันไปเรื่อยๆนะคะจนผ้าหมดแล้วก็พับเก็บเข้าด้านในนะคะร้อยแป้นลงในเข็มมาลัยนำกลีบผ้าที่เตรียมไว้นะคะมาพับทบลงด้านหลังแล้วก็จับจีบเข้าหากึ่งกลางนะคะความยาวไม่ให้เลยแป้นของมาลัยนะคะร้อยลงในเข็มลักษณะการร้อยจะเป็นเหมือนตารางทางด้านขวามือนี่นะคะชั้นแรกนี่จะร้อย3กลีบจัดลงนะคะ3กลีบกลีบตรงกลางนี่ตรงกึ่งกลางแป้นเลยนะคะนี่3กลีบเป็นชั้นแรกชั้นถัดมาเป็นชั้นที่2นะคะก็จะเป็น2กลีบนะคะดูแบบทางขวามือนะคะจัดลงนะคะสับวางกับกลีบชั้นแรกชั้นที่3นะคะก็จะเป็นกลีบสีชมพู1นะคะแล้วก็สีเขียว1และสีชมพูอีก1นะคะจัดวางลงนะคะชมพูเขียวและชมพูชั้นถัดมาจะเป็นสีเขียวนะคะ2กลีบเขียว1เขียว2นะคะตามผังตารางนี้เลยนะคะค่ะอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นชมพูเขียวแล้วก็ชมพูนะคะจัดวางลงชมพูเขียวและชมพูคราวนี้จะเป็นชั้นสุดท้ายแล้วนะคะจะเป็นกลีบชมพู2กลีบนะคะเลื่อนลงมาสับวางนะคะ2กลีบในชั้นต่อไปก็จะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่3กลีบนะคะทำต่อไปเรื่อยๆจนเต็มเข็มนะคะเมื่อเต็มเข็มก็จะได้มาลัยที่เป็นลายลักษณะแบบนี้นะคะอันนี้ก็ร้อยได้อันนี้เราจะทำการดึงนะคะหรือลวดมาลัยออกจากเข็มนะคะถ้าเรารวบดึงทีเดียวทั้งหมดทั้งเข็มเลยนะคะจะทำให้ผ้าย่นเพราะฉะนั้นเราจะต้องค่อยๆดึงทีละลายนะคะลากแป้นลงมาก่อนนะคะตรงนี้ต้องระวังนะคะมัดปมได้ตรงนี้อาจจะยาวเกินไปนะคะใช้ครีมให้คนช่วยนะคะคนหนึ่งดึงที่ปลายเข็มแล้วก็เราก็ใช้ครีมคีบผ้าที่เป็นลายมาลัยลงมาทีละชั้นนะคะจนหมดเข็มจัดให้ตรงลายนะคะสับวางจัดให้ตรงลายเมื่อลวดมาลัยออกมาจากเข็มก็จะมีลักษณะอย่างนี้เราจะต้องจัดแต่งลายให้ตรงกันนะคะเสร็จแล้วก็ตัดได้รวบมัดเข้าด้วยกันเพื่อที่จะนำไปใช้งานการนำไปใช้อาจจะนำไปใช้ในการคล้องยอดกรวยนะคะแล้วก็ตกแต่งด้วยตุ้งติ้งในส่วนที่เราเหลือได้ไว้ตรงนี้นะคะ